ครับยัง4 องศาอยู่เลยครับเย็นกว่าในตู้เย็นอีกครับครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับซึ่งวันนี้เราก็จะมีสาระแล้วก็เคล็ดลับดีๆมาฝากท่านเช่นเคยครับผมวันนี้นะครับเราก็จะทำกล่องน้ำแข็งกันครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันครับผมอย่างแรกนะครับจะทำกล่องน้ำแข็งก็ต้องมีกล่องน้ำแข็งก่อนอย่างที่2นะครับกระดาษหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้ครับทั่วไปแต่ก็หามาเยอะๆหน่อยนะครับอย่างที่3ครับพระเอกการแพ็คกล่องน้ำแข็งของผมจะไม่ใช้น้ำแข็งที่เป็นเกล็ดเทลงไปนะครับแต่ผมก็จะใช้ตัวขวดพลาสติกเนี่ยก็คือใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซให้มันแข็งเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับข้อดีที่ดีกว่าน้ำแข็งก็คือว่า 1. มาอยู่ได้นานกว่า 2. ไม่มีน้ำที่ละลายลงมาเลอะเทอะอยู่ในกล่องนะครับมันจะได้ประมาณ1 องศากว่าๆถึง2แล้วใครต้องการที่อยากให้มันเย็นสะใจนะครับผมแนะนำลงทุนอีกนิดนึงไปซื้ออลูมิเนียมฟอยล์มานะครับซึ่งตัวฟอยล์ตัวเนี้ยเราเอามาบุกกล่องเพื่อให้มันเก็บความเย็นได้ดีขึ้นคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีแพ็คกันไปเลยครับมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยสำหรับคนที่อยากจะให้มันเย็นสะใจนะครับให้บุกกล่องนะครับด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ธรรมดาเนี่ยครับที่เราใช้ห่ออาหารกันนี่แหละบุกให้ไม่เห็นตัวโฟมนะครับผมครับขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นการเอากระดาษสัก2 ชั้นนะครับมาลองก้นขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่3ก็มาถึงพระเอกของเราก็คือขวดที่เราใส่น้ำไว้เต็มนะครับแล้วก็ไปแช่เย็นจนเป็นน้ำแข็งมาเรียบร้อยนี่มันก็จะอยู่ประมาณ2 องศากว่าๆนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการห่อของสดแล้วนะครับไม่ได้ไปซื้อของสดที่ไหนครับผมก็ใช้ของซื้อจากเซเว่นธรรมดานี่แหละครับไอ้นี่ของเราเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นนะครับผมมันก็จะอยู่ประมาณ10 องศา11 องศาโอเคเราก็มาเริ่มห่อกันตัวอาหารที่เราห่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ลงไปโอเคเดี๋ยวเราจะเรียงขวดอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อให้ความเย็นสะใจโอเคแล้วคราวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแก็บอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าขวดของเราเนี่ยมันใส่ไม่ได้ผมก็จะมีเทคนิคลับอีกเทคนิคหนึ่งนั่นคือขวดแบนครับอันนี้ก็คือตอนที่เราใส่น้ำลงไปแล้วก็บีบขวดเอาไว้นะครับให้ขวดมันแบนๆอย่างเนี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูขนาดกล่องแล้วเราก็จะพอรู้ว่าเราจะทำขวดแบนกี่ขวดนะครับถ้าเราได้ขนาดขวดแบนเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปง่ายๆนี่ขนาดมันก็จะพอดีขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะครับผมต่อมาก็คือการเอากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยอีกชั้นหนึ่งปิดทับลงไปยังเหลือพื้นที่อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีของสดเนี่ยก็ยังใส่ได้อีกนะครับคราวนี้เราก็จะเอาตัวฝาตรงนี้ที่เราห่อฟอยล์เรียบร้อยแล้วนะครับข้างในปิดลงไปเลยซีนกล่องครับตอนนี้ก็เอามาใส่หลังรถเอาไว้นะครับแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคครับหลังจาก17 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันยังเย็นอยู่ไหมโอเคครับหลังจากที่เราเปิดฝากล่องแล้วนะครับผมแล้วก็มาดูกันตรงนี้ถ้าเกิดว่าดูที่ขวดน้ำเนี่ยยังมีน้ำแข็งเหลืออยู่นะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวเราเอาขวดน้ำออกมาดูของเรานะครับยังเย็นอยู่เลยครับนี้เรามาวัดอุณหภูมิกันครับยัง4 องศาอยู่เลยครับ
เย็นกว่าในตู้เย็นอีกครับตอนที่ผมเอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ย10 กว่าองศานะครับอันนี้เหลือ4 องศาเองผ่านไป17 ชั่วโมงเย็นเจี๊ยบเหมือนอยู่ในตู้เย็นและอย่างหนึ่งของไม่เปียกเลยครับโอเคหลังจากที่เราไปเปิดกล่องเรียบร้อยแล้วครับจะมีทริคอีกนิดนึงก็คือตอนที่เราจะกรอกน้ำลงในขวดเนี่ยให้เราบีบขวดนิดเดียวนะครับแล้วก็เทน้ำลงไปแล้วเราก็เผื่อเนื้อที่ของมันให้มันขยายตัวนิดหนึ่งนะครับผมแล้วการที่เราบีบขวดเนี่ยขวดมันก็จะได้ไม่แน่นมากนะครับตอนนี้เราก็จะวางนอนหรือว่าวางตั้งในการแช่เย็นก็ได้สำหรับแม่ค้าตลาดนัดนะครับท่านที่อยากจะเซฟเงินค่าน้ำแข็งเนี่ยผมก็แนะนำครับใช้ขวดน้ำแช่เย็นวางเรียงเอาไว้เลยตัวกระสอบน้ำตาลเอามาวางทับข้างบนแล้วเราก็เรียงของสดของเราได้เลยครับปิดฝาจบโอเคครับถ้าเกิดว่าใครที่เห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับผมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเมื่อผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านก็จะรู้ก่อนเป็นคนแรกเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ